รีทัชผิวแบบที่เบลอๆไม่เห็นรูขุมขนเนี่ยไม่เอานะตอนนี้เพจ 50,000 ไลค์แล้วคือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตั้งแต่คลิปที่แล้วออกไปนี่มีหลายอย่างเกิดขึ้นก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปสักทีแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ช่วยสนับสนุนวันนี้มาแชร์เทคนิครีทัชผิวที่มันดูไม่ปลอมมันก็ปลอมแหละแต่ว่ามันดูสมจริงกว่าพวกฟิลเตอร์ในมือถือแน่นอนทำยังไงไปดูกันเลยวันนี้กิฟใช้ภาพตัวเองเป็นแบบเลยเพราะว่าไม่อยากจะทำร้ายใครผิวกิฟอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเท่าไหร่เพราะว่าผิวกิฟไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่โอเคภาพนี้ที่ใช้เนี่ยเป็นช่วงที่หน้ามีผดผื่นนิดหน่อยก็พอได้อยู่เริ่มแรกก็คือไปที่เลเยอร์แล้วก็ Copy ภาพออกมา2ชิ้นโดยที่เราจะให้อันตรงกลางเนี่ยเป็นเลเยอร์สีก็คือพิมพ์ไว้ว่าเป็น Color แล้วก็เลเยอร์บนเป็น Texture หลังจากนั้นเราปิดเลเยอร์ Texture ไปก่อนแล้วเราไปที่เลเยอร์สีเราจะเบลอสีผิวของเราด้วยการไปที่ฟิลเตอร์เบลอ Gaussian Blur เบลอไม่ต้องมากค่ะเอาแค่พอให้พื้นผิวที่เราเห็นว่าสีมันไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันดูสม่ำเสมอขึ้นอย่าไปไกลเกินเอาแค่แบบพอนิดหน่อยให้สีมันเบลอๆก็ใช้ได้แล้วประมาณนี้โอเคหลังจากนั้นเราก็เปิด Layer Texture ขึ้นมาแล้วก็เลือก Layer Texture ไปที่ Image Apply Image หลังจากนั้นเราเลือก Layer ตรงนี้ให้เป็น Layer สีผิวของเราคือ Layer Color เปลี่ยน Blending Mode ให้เป็น Subtractส่วนตัวเลขก็คือตั้งค่าตามนี้เลย opacity 100% scale 2 offset 128แล้วกดโอเคแล้วจากนั้นก็เปลี่ยน blending mode ของ layer นี้ให้เป็น linear light texture แล้วก็จะกลับมาคราวนี้เราได้ layer ที่เป็น texture อย่างเดียวกับสีอย่างเดียวแหละขั้นแรกกิ๊บไป edit ที่ texture ก่อนก็คือใช้ patch tool วงรอบๆจุดด่างดำทั้งหลายจุดปูดๆทั้งหลายแล้วก็ลากไปข้างๆหรือใครจะใช้เครื่องมืออื่นเช่น Spot Healing Brush ก็ได้เหมือนกันนี่แล้วแต่ถนัดเลยพอพื้นผิวโอเคแล้วเราก็ไป edit ที่เลเยอร์ของสีบ้างกิ๊บก็จะสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ประหนึ่งว่าเลเยอร์นี้คือเมคอัพของเราแล้วก็ไปเลือกเครื่องมือ Brush Tool ทำ brush ให้ฟุ้งๆเป็นแปรงแต่งหน้าของเรานั่นเองแล้วก็เลือกสีรองพื้นกระดูดสีผิวเรานี่แหละแล้วก็ตั้ง brush ให้เป็นจางๆเป็นแบบรองพื้นแบบ light coverage ไม่หนามากจางๆเลยแล้วเราก็จิ้มไปเหมือนแต่งหน้าเลยถ้าเกิดว่าใครแต่งหน้านะก็คือทาไปเบาๆตรงส่วนที่โดนแสงเจอจุดเจออะไรระหว่างทางกิ๊บก็จิ้มแก้ไปบ้างจะเห็นว่ากิ๊บทารองพื้นให้ตัวเองแบบบางมากๆแทบจะดูไม่ออกเลยแต่อันนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้ภาพมันดูสมจริงดูไม่หลอกตายิ่งละเอียดยิ่งดีค่ะงานพวกนี้หรือเราจะเติม blush on ให้ตัวเองเราก็ทำในเลเยอร์นี้แหละเดี๋ยวกิ๊บทำให้ดูไปเลือกสีชมพูแล้วก็แปะเข้าไปที่แก้มแบบเบาๆจางๆแก้มแดงเฉยเนี่ยจะแดงไปหน่อย นี่แหละแล้วกิ๊บก็วนไปวนมากับการรีทัชก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างภาพที่กิ๊บทำกับภาพของคนอื่นภาพเพื่อนของกิ๊บแล้วก็ภาพที่โหลดฟรีมาจากเว็บเราก็จะได้ผิวที่ดูสุขภาพดีและยังมีรูขุมขนการรีทัชผิวเนี่ยในฐานะช่างภาพมันทำให้งานเราดูเนียบขึ้นแต่ว่าถึงขั้นมาแต่งในชีวิตประจำวันเนี่ยคือก็เข้าใจแหละใครบ้างไม่อยากหน้าตาดีในภาพเนาะแต่ก็เอาเป็นว่าทำแต่พอดีแล้วกันเพราะว่าภาพที่ไม่ผ่านการรีทัชอะไรเลยแสดงภาพคนคนนั้นในแบบที่เขาเป็นถึงแม้มันจะไม่เพอร์เฟกต์แต่มันก็สวยในแบบของมันนะยังไงก็ฝากกดไลค์เพจกดไลค์คลิปกด Subscribe ใน YouTube จะตามไป follow IG ด้วยก็ดีเหมือนกันไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย